ม่านปุ๊บมันลอจิกของมันก็จะมีเปิดม่านด้วยนะครับรองเท้าครับทำไมเราถึงจำรองเท้าได้ครับอันนี้หลักการง่ายที่สุดนะครับมันมาบ่อยนะครับมาบ่อยนะครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคำ30 คำมีดังต่อไปนี้รองเท้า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 เกิดอะไรขึ้นครับเบื่อใช่ไหมครับเบื่อใช่ไหมครับถ้าเรียนรองเท้ารองเท้ารองเท้าเรียนก็อาจจะได้รองเท้าเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับนะครับเพราะนั้นอันนี้เชื่อมโยงกับหลักทราบว่าหลายๆท่านเป็นผู้บริหารสถานศึกษาใช่ไหมครับทำงานนะครับอันนี้เป็นหลักการเรียนรู้ของมนุษย์นะครับถ้าต่อให้ว่าเราต้องการการทำซ้ำก็จริงแต่ต้องการทำซ้ำที่มีความแตกต่างออกไปนะครับถ้าเราไปดูโรงเรียนเนี่ยถ้าการให้เด็กทำชิ้นงานที่เหมือนเดิมซ้ำกันไม่ช่วยแบบพวกเราอ่านหนังสือแล้วอยากจำอ่านซ้ำในบริบทเดิมเช่นนั่งเก้าอี้ตัวเดิมสถานที่ตัวเดิมไม่ช่วยเพราะมันจะไม่มีตัวดึงคนคืนข้อมูลกลับมาใช่ไหมครับถ้าเรียนแนะนำในบางทีเนี่ยเรียนใช้เทคนิคหลายๆครั้งตอนปริญญาโทได้4.0เนี่ยนะครับตอบข้อสอบได้100 เต็มอยู่2 วิชานะครับเรียนอัดเสียงอาจารย์แล้วก็ในทางทำกิจกรรมอื่นๆไปด้วยคือเราตั้งใจเรา attention ในห้องก่อนแล้วเราเอามาทบทวนใหม่ในบริบทที่ต่างไปแล้วมันจะมีตัวจะขอครับที่ช่วยเราค้นคืนความจำได้เช่นแบบตอนถึงเวลาที่ข้อสอบแล้วจำตรงนี้ไม่ได้จริงพยายามนึกบริบทอื่นฉันฟังเลคเชอร์เรื่องนี้ตอนไหนถ้าบริบทห้องเรียนอย่างเดียวมันไม่มีตัวช่วยคนคืนใช่ไหมครับเพราะมันเหมือนกันหมดแต่เหลือนึกตอนนั้นฉันกำลังรีดผ้ารีดเสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยคุณครูพูดว่าอะไรตอนนี้อยู่นะครับมันมีตัวช่วยเราคนคืนแล้วนะครับที่มันมีประชุมการสมองที่ฮาร์วาร์ดเมื่อประมาณน่าจะ5 ปีที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องการใช้กลิ่นกับความจำนะครับบอกให้เราจับคู่เนื้อหาที่เราอ่านเนี่ยกับชากลิ่นต่างๆกลิ่นเนี่ยเป็นประสาทสัมผัสเดียวนะครับที่ผ่านเข้าตัวจากจมูกแล้วเนี่ยเข้าสู่ความทรงจำเลยสู่สมองส่วนกลางนะครับสู่ความทรงจำเลยโดยไม่ผ่านทาลามัสเป็นเหมือนชุมทางข้อมูลนะครับประสาทสัมผัสอื่นเนี่ยต้องมาผ่านทาลามัสก่อนแต่ตัวกลิ่นเนี่ยเข้าสู่สมองชั้นความทรงจำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ่านหนังสือโดยจับคู่กับกลิ่นชาประเภทต่างๆเนี่ยแล้วใช้ตัวกลิ่นนะครับเป็นตัวดึงข้อมูลเนี่ยก็จะช่วยความจำของเรานะครับนะครับบลาไปนู่นนะครับใครทำไมแม่นาคพระโขนงถึงจำได้เยอะครับเสียงเปลี่ยนมันเกี่ยวข้องกับอะไรที่คุณเอรันก็ได้พูดไปแล้วนะครับความทรงจำที่ดีมันมาพร้อมกับอะไรครับอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมครับแม่นาคพระโขนงพอเราพูดถึงแม่นาคพระโขนงเรานึกถึงผีความเศร้าความน่ากลัวใช่ไหมครับมันเป็นสิ่งที่มีอารมณ์ความรู้สึกนะครับเพราะนั้นการเรียนรู้ที่ดีหรือสิ่งที่เราจะจำได้ดีอย่างเช่นนะครับบางสถานการณ์เราต้องทำซ้ำเราถึงจำได้ใช่ไหมครับแต่บางอย่างมันเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตของเราจำได้เช่นวันที่เรารับปริญญาใช่ไหมครับวันที่เราสูญเสียคนสำคัญในครอบครัวอย่างเงี้ยครับเกิดขึ้นครั้งเดียวเราจำซีนาริโออันนั้นได้เลยหรือไม่ก็ถ้ายังไม่มีประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นก็ลองนึกถึงวันที่เรามีจูบแรกในชีวิตของเรานะครับมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับครั้งเดียวแล้วเราก็จำได้เลยนะครับทำไมคนถึงไม่จำโบรก้าเลยครับ ไม่รู้จักพอโบรก้ามาปุ๊บเข้าหูซ้ายไปไหนต่อครับไปหูขวานะครับโบรก้าเป็นสิ่งที่ไม่เมคเซนส์กับสมองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงคนถึงพูดจังเลยว่าการศึกษาของไทยตอนนี้ล้มเหลวลังท้ายอยู่ชาติอื่นๆในอาเซียนนะครับเพราะว่าครูสอนตามหนังสือแต่ไม่ได้พยายามทำเนื้อหาในหนังสือเนี่ยให้เป็นที่ที่สนใจแล้วก็ make sense กับเด็กเป็นสิ่งที่มีความหมายกับเด็กในการเชื่อมโยงนำไปใช้เรียนแคลคูลัสเราจะเห็นสิ่งอะไรอย่างเงี้ยประเทศไทยเราขาดอันนี้แหละขาดอันนี้ไปนะครับโบรก้าเนี่ยถ้าคนทำงานเรื่องสมองเนี่ยจะจำได้ครับแล้วก็บางคนจำได้จะมีอยู่2-3 คนที่จำได้เนี่ยแสดงว่าเป็นพวกชอบของแปลกนะครับ แต่โบรก้านี่เป็นส่วนของสมองนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการผลิตการพูดนะครับถ้าคนมีปัญหาที่โบรก้านี่ก็จะพูดแล้วออกเสียงไม่ชัดนะครับทำไมเบรกมาเราพูดกันไปแล้วเพราะว่ามันเป็นซีรีส์นะครับมันเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับสมองของเราเนี่ยมีเทคนิคในการจำอยู่หลายๆเทคนิคนะครับทำซ้ำก็ได้ทำเกี่ยวกับอารมณ์ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีตัวชุดซีรีส์ที่มันช่วยกันมาแล้วสมองเราก็จะมีศักยภาพในการเติมให้นะครับอันนี้เป็นส่วนของเบนนะครับเราขอบคุณนะครับ Basically
what this trick about our memory is about is it's possible for us to distort our memory. ง่ายๆเลยนะครับก็สิ่งที่เราเรียนรู้จากกิจกรรมนี้ก็คือว่าเราสามารถบิดเบือนความทรงจำของเราได้ I will tell you a personal story of how I did this in life, but the wonderful thing about our memory is that we can actually imagine new memories as if they were real. เขาจะแบ่งปันพวกเรานะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวของเขานะครับแล้วก็จะแสดงให้พวกเราเห็นว่าเนี่ยเราสามารถแทนที่ความทรงจำที่จริงเนี่ยด้วยความทรงจำที่มันไม่จริงเสมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆได้ We were talking about the fact that we can make our memory believe in something new. I want to show you something nice. เขาก็จะบอกว่าความทรงจำของเราเนี่ยสามารถบิดเบือนให้เสมือนกับมันเกิดขึ้นจริงๆได้เขาก็จะให้พวกเราเห็นอะไรที่ดีบางอย่างนะครับ This is, you know, the symbol, the logo of the World Cup in Brazil that will take place in July. นะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับของฟุตบอลโลกที่จะเกิดขึ้นในกรกฎาคมนี้นะครับ Now you will see this a lot. If anybody a football fan here, some people like. มีใครเป็นแฟนฟุตบอลตัวยงที่นี่นะครับ Okay. Anyhow, I guess you will see this a lot. นะครับเขาก็เชื่อว่าพวกเราต้องเคยเห็นภาพนี้มาบ้างแล้วล่ะนะครับ But now I'll tell you something interesting. Just another example of LG that somebody made a Pac-Man out of it. นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับของตราสัญลักษณ์ของบริษัท LG นะครับซึ่งบางคนก็ทำล้อเลียนให้กลายเป็นรูปตัวแพ็กแมน So maybe next time you see LG, it may remind you of a Pac-Man. นะครับบางทีก็เดี๋ยวพอพวกเราเห็นตราสัญลักษณ์ของ LG นี้ที่อื่นเราก็จะนึกถึงตัวแพ็กแมน I'm mentioning this because the book is also about business techniques. เขาพูดถึงสิ่งนี้แล้วก็ในหนังสือก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเทคนิคทางธุรกิจ And it's important to be careful about logos. มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับตัวตราสัญลักษณ์นะครับ And really important to show it to several people before you make a decision. อย่าลืมว่าต้องเอาไปให้คนอื่นดูก่อนที่จะเอาตัดสินใจเลือกนะครับ And I want to share with you now a personal story about how I distorted a certain memory. ครับเขาก็จะแชร์แบ่งปันให้กับพวกเราตอนนี้ว่าเกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวในชีวิตของเขานะครับในว่าเขาได้บิดเบือนความทรงจำของเขาด้วยตัวเองได้อย่างไรนะครับ When I was about, I think, 9-10 years old, I was walking in a forest. ครับตอนที่เขาอายุประมาณ9-10 ขวบเนี่ยเขาเดินไปในป่า And there was an older boy, maybe 14, that walked the same path. มีผู้ชายคนหนึ่งที่โตกว่าเขาเนี่ยเดินมาในทางเดินเดียวกัน And when he saw me, he beat me up. ครับก็พอเขามาเจอเด็กผู้ชายคนนั้นมาเจอเขาเนี่ยเขาก็มาทุบตีเขานะครับ And of course, that was very traumatic. นะครับมันเป็นความทรงจำที่เลวร้ายในใจของเขา And I remember I was asking God to revenge, because we said revenge is human. เขาก็ขอ Killed himself. ครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับก็คือหลังจากเหตุการณ์นั้น2 อาทิตย์เนี่ยพ่อของเด็กคนนั้นเนี่ยฆ่าตัวตาย You know, I said, well, God, you didn't have to exaggerate. เขาก็บอกพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ But later on, there were stories about that family that the father was very mentally ill and abusive. คนพบในภายหลังนะครับว่าในครอบครัวนั้นคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความบกพร่องทางด้านจิตใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างใช้ความรุนแรง And that kid actually suffered. นะครับตัวเด็กคนนั้นเองก็เป็นเด็กที่ได้รับความทุกข์เหมือนกัน During the years, I developed a different memory of the event. เวลาผ่านไปหลายๆปีเนี่ยเขาพยายามพัฒนาความทรงจำที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นสมัยนะครับ I realized that that poor kid actually was suffering. เขาตระหนักว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเด็กที่มีความทุกข์อยู่เหมือนกัน And he had nothing against me personally. It was not personal. จริงๆแล้วเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความเกลียดชังหรืออะไรเป็นส่วนตัวกับตัวเขาเลยนะครับ He did not know me. I was there and he was there by coincidence. ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะครับมีแค่ความบังเอิญที่ไปอยู่ในจุดตรงนั้นด้วยกันเท่านั้นเอง And I started realizing that actually my presence there at that day helped him.
แล้วเขาก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วในการที่เขาไปปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ได้ช่วยเด็กคนนั้น because he was full of poison and had the opportunity to take it out on me. เพราะว่าตัวเด็กคนนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นพิษอยู่ในตัวนะครับแล้วก็เขาได้มีโอกาสเนี่ยได้กระชอกพิษอันนั้นนะครับออกมานะครับ And if it wasn't me, maybe 5 years later, I don't know, he would do something worse. นะครับคือถ้าไม่มีตัวเขาอยู่ในวันนั้นนะครับบางที5 ปีถัดไปเนี่ยเขาจะทำสิ่งที่รุนแรงและแย่ยิ่งกว่านั้น So I started realizing that I am not the victim. ครับเขาก็เลยได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วตัวคุณเอรันเนี่ยไม่ได้เป็นเหยื่อ I was the angel. นะครับเป็นนางฟ้าเป็นเทพนะครับ I helped him that day. นะครับเขาได้ช่วยเหลือเด็กคนนั้นในวันนั้น And my memory of that event became totally different. นะครับพอเปลี่ยนความคิดอย่างนี้ปุ๊บนะครับความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้นก็เปลี่ยนไปทั้งหมดเลย It was not bad anymore, it was good. นะครับมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ And I met actually that boy, I think maybe 5-10 years ago. นะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้บังเอิญไปเจอกับเด็กคนนั้นอีกนะครับ I don't know if he remembered me or not. It doesn't matter, but I had no feelings at all. เขาไม่แน่ใจว่าเด็กคนนั้นจะจำเขาได้หรือเปล่าแต่เขาเนี่ยจำได้แล้วก็ความทรงจำนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับจิตใจเขาเลย In a way, what happened was I took control of the situation instead of the situation controlling me. สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์แทนที่จะตกให้สถานการณ์เนี่ยควบคุมตัวเขา So I want to give you a nice tip. Actually, it's the best tip you will ever get. เขาจะให้เทคนิคพวกเรานะครับเป็นเทคนิคที่บางทีพวกเราเนี่ยอาจจะไม่เคยได้รับที่ไหนมา How to have an amazing, successful life. ทำยังไงถึงจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างน่ามหัศจรรย์ But it's a difficult tip. You have to hold on strong. มันจะเป็นเทคนิคที่ยากมากนะเราต้องยึดถือมันแน่นๆดีๆ Are you ready? You want to hear it? ต้องการได้ยินมันหรือยังครับ You sure? แน่ใจนะ Okay, here it goes. โอเค For 1 week, during 1 week, ภายใน1 สัปดาห์ do not complain even one time. นะครับอย่าตำหนิติติงแม้แต่เพียงครั้งเดียว Do not complain one time, not about politics, not about the weather, not about Bangkok traffic. อย่าติติงติเตียนสิ่งใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเมืองอากาศหรือว่าการจราจรนะครับ You know, let's start with 1 day or 1 hour. โอเคลองชั่วโมงหนึ่งหรือวันหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ It's our instinct to complain. มันเป็นสัญชาตญาณของเราที่จะคอยคอมเพลนคอยติเตียนสิ่งอื่น This is bad, he pisses me off. นะครับอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็มารบกวนฉัน If you do not complain, you take hold of the situation. ถ้าเราเลิกที่จะติเตียนสิ่งอื่นๆเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายที่ควบคุมสถานการณ์นั้น You control the situation instead of the situation controlling you. เราควบคุมสถานการณ์แทนที่จะปล่อยให้สถานการณ์มาควบคุมเรา Try it. ลองดูนะครับ There's a nice joke of this married couple, new married couple, and the husband goes to have consultant with some marriage advisor. มีเรื่องตลกเกี่ยวกับคู่แต่งงานใหม่นะครับซึ่งฝ่ายชายเนี่ยไปขอคำปรึกษาเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญในด้านการแต่งงานนะครับ And he says, my wife and I always have arguments and we complain about each other all the time. Give me some advice. What should I do? ครับผมเนี่ยฉันกับภรรยาเนี่ยคอมเพลนถกเถียงกันตลอดเวลาเลยเนี่ยช่วยให้คำแนะนำเราหน่อยสิ The advisor says, in the next 10 arguments, let her win. ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนให้คำปรึกษาก็บอกว่าในครั้งต่อไปครั้งที่10เนี่ยปล่อยให้เธอชนะสินะครับปล่อยให้ภรรยาเป็นฝ่ายชนะสิ 10 arguments, don't argue, let her have it her way. นะครับหลังจากการโต้เถียงครั้งที่10เนี่ยปล่อยให้เธอทำตามใจของเธอเลย So the husband says, okay, but what shall I do from the 11th argument onwards? ก็ได้นะแล้วฉันจะทำยังไงต่อกับการโต้เถียงครั้งที่11แล้วก็ครั้งต่อๆไปล่ะ So the advisor says, it's okay, you'll get used to it, that letting her have it her way, it's not that bad. นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะชินเองแหละที่จะปล่อยให้เธอชนะนะครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายนักหรอก Make
a folder of positive memories for yourself. นะครับก็จะเป็นเป็นข้อแนะนำพิเศษนะครับเกี่ยวกับการทำแฟ้มความทรงจำเชิงบวก Write down good things that people told you that happened to you so you can use it in difficult times when you lose confidence. ให้พวกเราลองจดนะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราที่มีคนบอกเราเนี่ยนะครับซึ่งเราจะเก็บมันไว้ใช้เวลาเราประสบปัญหานะครับเวลาที่เราต้องการใช้มัน I have this nice folder of letters I get from readers that enjoyed my books. ตัวเขาเองเนี่ยก็มีแฟ้มนะครับที่เก็บจดหมายจากผู้อ่านนะครับส่งถึงเขานะครับ And every time I'm depressed that something failed and didn't work out, I look at the folder and say, okay, people still like me. บางครั้งที่เขารู้สึกไม่ดีนะครับเขากลับมาดูที่แฟ้มนั้นแล้วก็ยังรู้สึกว่าก็มีผู้อ่านนะครับที่ชื่นชมเขาอยู่ So when you finish the book, please send me an email. เวลาเราอ่านหนังสือก็เสร็จแล้วนี่ก็ส่งอีเมลหาเขาหน่อยนะครับ By the way, you can be my friend on Facebook. I will be very happy. นะครับก็สามารถแอดเขาเป็นเพื่อนใน Facebook ได้นะครับเขาจะมีความสุขมาก I don't have much friends. I need to fill it up. ๆเขายังมีเพื่อนไม่เยอะใน Facebook ที่อยากจะมีเพิ่ม Okay, so we learn how to move our bad memories aside. เราเรียนรู้แล้วนะที่จะผลักความทรงจำที่ไม่ดีออกไปนะครับ And now we can move on. เราสามารถก้าวเดินต่อไปแล้ว And we would like to move on with making less mistakes. From now on, we want to be a little better. เราต้องก้าวเดินต่อไปโดยการที่เราจะไม่มีข้อผิดพลาดอีกนะครับซึ่งมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น So how do we move in a world that, there are so many obstacles and mistakes that we make? How can we reduce it? เราจะก้าวเดินต่อไปยังไงในโลกที่มันเต็มไปด้วยความผิดพลาดนะครับแล้วก็อุปสรรคต่างๆทำยังไงที่เราจะเจอความผิดพลาดหรืออุปสรรคเหล่านั้นให้น้อยที่สุด This is a famous baseball player, New York Mets, called Yogi Berra. นะครับคนนี้เป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงนะครับที่ชื่อว่าโยกิเบรา Yogi Berra, not Yogi Bear, Yogi Berra. ตามนั้นนะครับ And he was famous because he had these funny, contradictory quotes. เขามีชื่อเสียงเนี่ยเพราะว่าเขามีบางอย่างที่ขัดแย้งกันนะครับ For example, a journalist once asked him, why did they lose the game? Does he have an explanation? บางทีนักข่าวก็ถามว่าทำไมเนี่ยถึงแพ้เกมนั้นล่ะแล้วเขาก็ได้ให้คำอธิบาย And Yogi Berra said, we lost the game because we made too many wrong mistakes. เราแพ้เพราะว่าเราทำความผิดพลาดตั้งหลายครั้ง It's supposed to be funny because a mistake is a mistake. It's always wrong mistakes. นะครับทำสิ่งที่ผิดพลาดทำสิ่งที่พลาดที่จะทำผิดพลาดในหลายๆครั้งนี่งงเหมือนกัน But I was thinking about this, and Yogi Berra was actually right. นะครับแต่เขาก็คิดถึงเกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วก็โยกิเบรานี่ครับน่าจะถูกนะ There are right mistakes and wrong mistakes. จริงๆแล้วเนี่ยความผิดพลาดมันมีทั้งความผิดพลาดที่ถูกต้องแล้วก็ความผิดพลาดที่เป็นความผิดพลาดที่ผิดจริงๆนะครับ A right mistake is a mistake that we do many times. Sorry, that we can do several right mistakes. เราสามารถที่จะทำข้อผิดพลาดที่ถูกต้องเนี่ยได้หลายครั้ง For example, launching a new product in business that doesn't sell, that's a right mistake. เช่นการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะครับที่พอเปิดมาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จทางการค้าเนี่ยมันอาจจะเป็นความผิดพลาดที่ถูกต้อง Teaching a student something and he doesn't understand what you're teaching, that's a right mistake. การสอนเด็กแล้วเด็กก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันก็เป็นความผิดพลาดที่ถูกต้อง Marrying somebody that doesn't work out, that's also a right mistake. การแต่งงานกับคนที่แต่งแล้วก็ไม่เวิร์กเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ถูกต้อง What is a wrong mistake? แล้วความผิดพลาดที่มันผิดล่ะ What do you think? คืออะไร A wrong mistake is a mistake that we continue doing. ความผิดพลาดที่ผิดเนี่ยคือเป็นความผิดพลาดที่เรารู้แล้วว่ามันผิดแต่ก็ยังทำมันอยู่ Continuing to try and sell a product that everybody knows will not work. พยายามดึงดันที่จะขายผลิตภัณฑ์ที่คนต่างๆก็รู้แล้วว่ามันไม่เวิร์กแล้วแต่เราก็ยังทำมัน
continuing to teach a child the same method even though it's not working for it. สอนเด็กด้วยวิธีการหนึ่งแล้วมันไม่เวิร์กก็ยังจะดื้อทำไปอยู่อย่างนั้นนะครับ Continuing a relationship even though all the signals show this relationship is not working. นะครับพยายามที่มีความสัมพันธ์กับคนนั้นต่อไปแม้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะให้สัญญาณกับเราว่าความสัมพันธ์อันนี้มันไม่ประสบความสำเร็จหรอก Nami has this wonderful sentence over there. There are no mistakes or failures, only lessons. นะครับนานมีเนี่ยมีตัวคำโครงที่แปะไว้ผนังห้องเนี่ยนะครับบอกว่ามันไม่มีความผิดพลาดหรือความล้มเหลวนะครับมันมีแต่บทเรียน We have to learn lessons from our mistakes. เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา In a strange way, video games or apps help us correct our mistakes in order to move to the next level. นะครับมันก็มีความประหลาดอยู่อย่างนึงก็คืออย่างเช่นในวิดีโอเกมหรือว่าในแอปพลิเคชันที่เราเล่นเนี่ยมันช่วยแก้ไขความผิดพลาดของเราเพื่อที่เราจะก้าวข้ามต่อไป So I want to talk about why we make mistakes. Just some examples. There are many more in the book. เขาจะพูดเกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงได้ทำความผิดพลาดนะครับซึ่งมันมีตัวอย่างอยู่มากๆเลยในหนังสือ You know what the number one cause of car accident เลยของอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยคืออะไรครับ Using the cell phone while driving. คือการใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถ That's the number one reason. เป็นเหตุผลแรก Texting while driving. ส่งข้อความในขณะขับรถ By the way, the reason we think that we can look at the phone. You know, when we drive, we look at the phone and then we look at the road. Look at the phone, we look at the road, right? ก็ถ้าเกิดเราส่งข้อความในขณะขับรถเนี่ยเราจะทำอยู่2 อย่างก็คือส่งข้อความแล้วก็มองถนนกลับมาส่งข้อความแล้วก็มองถนน It takes the brain 2 seconds to understand new information. สมองของเราเนี่ยต้องใช้เวลา2 วินาทีนะครับในการรับข้อมูลใหม่ๆ So when you're looking at the phone and then looking at the road, the brain takes 2 seconds to understand what's going on the road. นะครับเมื่อเราเปลี่ยนสายตาจากข้อความที่เรากำลังส่งข้อความอยู่แล้วหันมามองถนนเนี่ยสมองก็เสียไป2 วินาทีที่จะเข้าใจสถานการณ์อันใหม่นี้นะครับ So 2 seconds driving 100 kilometers per hour, that's very dangerous. นะครับ2 วินาทีในขณะที่เราขับรถอยู่ด้วยความเร็วเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็มีผลสำคัญแล้วก็เป็นอันตรายนะครับ This is a totally fatal mistake. This is one mistake you can make and die. นะครับก็เป็นความผิดพลาดที่ถึงแก่ชีวิตนะครับทำผิดพลาดแค่ครั้งเดียวตายเลยนะครับ And we can prevent this mistake. Just put the cell phone somewhere else, not look at it. เราสามารถป้องกันความผิดพลาดนี้ได้ด้วยการวางโทรศัพท์เราไว้ตรงอื่นแล้วก็ไม่มองมัน Since we live in a world of overwhelming information, we should learn how to focus on the important things and put the unnecessary things aside. Prevent the distractions. Put the distractions aside. ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะทำนะครับแล้วก็ตัดสิ่งอื่นๆที่รบกวนจิตใจของเราเนี่ยออกไปนะครับ For example, when you are learning for an exam or writing a paper or presentation for work, ถ้าเราจะตั้งใจเรียนหรือว่าเขียนรายงานหรือว่าจะเตรียมการนำเสนอเนี่ย think about what can distract me from what I'm doing right now. ก็ให้นึกถึงว่าอะไรที่มันจะคอยมาหักเหความสนใจของเราได้มั่งจากสิ่งที่เราต้องการทำอยู่ในขณะนี้ You know, there's an amazing application the phone has. It's a little button that turns off the phone. ก็บอกในโทรศัพท์ของเรามีศักยภาพพิเศษอยู่อันนึงมีปุ่มเล็กๆนะครับที่บอกว่ามันปุ๊บกดแล้วมันจะปิดโทรศัพท์นะครับ And then you can concentrate on what you're doing. ถ้าเราปิดโทรศัพท์แล้วเราสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำได้อย่างเต็มที่เลย Okay, so one, prevent mistakes by